สวัสดีทุกคนครับสำหรับบทนี้นะครับก็คือการใช้ AI ในการทำงานจริงด้านสุขภาพเพราะฉะนั้นบทนี้ก็จะมีการสาธิตเยอะหน่อยซึ่งเรามาดูกันเลยครับว่าหัวข้อวันนี้จะประกอบไปด้วย AI ตัวไหนบ้างที่ว่าผมใช้เป็นประจำแล้วก็อยากจะแนะนำบทที่ 8 จะมี3อันย่อยได้แก่ Notebook LM Gemini Gems แล้วก็ ChatGPT Codex นะครับสำหรับอันแรกเรามาดูกันก่อนเลยว่า Notebook LM แล้วก็ Studio Function พวกนี้มันทำอะไรได้บ้างโดยเบื้องต้นก่อนก็คือNotebook LM เนี่ยเหมาะต่อการจัดการข้อมูลเช่นสรุปข้อมูลวิเคราะห์สร้างเนื้อหารวมถึงข้อมูลหรือแม้กระทั่งฟังก์ชันอื่นๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับตรงนี้ก็คือหน้าของ Notebook LM ที่ว่ามีการสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าแต่ละอันมีอะไรบ้างจากตรงที่ด้านซ้ายมือในเรื่องของซอสตรงนี้จะเห็นว่าจากการที่เราใส่ไปได้เองเรามีการค้นหาเพิ่มเติมจากปุ่มตรงนี้ได้ก็จะเป็นการดึงข้อมูลที่ว่าเราสนใจมาแต่ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเราควรที่จะใส่ด้วยตัวเองจะดีกว่าเพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าเราใช้ search ฟังก์ชันตรงนี้มันดึงข้อมูลอะไรที่เราอาจจะไม่ได้สนใจจริงๆก็ได้ออกมานะครับอย่าลืมว่า add source ตรงนี้เนี่ยมันมีตั้งแต่ให้เราอัปโหลดไฟล์ขึ้นไปใส่จากเว็บไซต์รวมมาจาก Drive ตรงนี้ทำได้หมดเลยแล้วก็อย่าลืมครับว่า PDF Image Doc แล้วก็ไฟล์อื่นๆรวมถึง MP3 ตรงนี้ทำได้หมดนะก็คือใส่ไปได้เลยจากเบื้องต้นตรงนี้พอเราใส่ไปแล้วเราก็สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันเบื้องต้นในการชวนเขาคุยก่อนว่าจาก resource ที่เราใส่ไปตรงซ้ายมือมันจะมีอะไรขึ้นมาบ้างตรงนี้ก็เป็นการชวนคุยทั่วไปอย่างเช่นบอกถามก็ได้ว่าเราสามารถที่จะถามเป็นภาษาไทยก็ได้โดยที่ตรงนี้นะครับตัวคำถามที่เราถามเข้าไปตัว Notebook LM จะไปหาข้อมูลมาให้จากฝั่ง resource ทั้งซ้ายมือเท่านั้นแสดงว่าถ้าเราใส่ตรงนี้เป็นเนื้อหาที่เราสนใจเนื้อหาทางวิชาการหรือว่าช่วยในการเรียนเขาก็จะเอาข้อมูลจากตรงนี้แหละมาตอบเรานั่นก็หมายความว่ามันจะไม่มีการหลอนเกิดขึ้นเพราะว่าไม่มีการไปสร้างอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาที่มันนอกเหนือเกินไปแต่จุดอ่อนก็คือว่ามันจะตอบเฉพาะในข้อมูลที่เราใส่เข้าไปเท่านั้นแล้วก็ตอบออกมาเพราะฉะนั้นถ้าเนื้อหามันไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็นการชวนคุยทั่วไปอื่นๆมีอะไรอีกบ้างในส่วนของ Studioจากทางขวามือน่ะมันจะมีตั้งแต่ในการทำเป็น audio overview ตรงนี้ก็เป็นการที่เราน่ะสามารถที่จะทำได้ว่าต้องการแบบไหนตรงนี้คือการที่ว่าเราทำเนื้อหาให้กลายเป็นบทสนทนาพูดคุยจะเป็นแบบว่า deep dive แบบว่าเป็นย่นย่อวิจารณ์หรือว่าเป็นการโต้เถียงตรงนี้ทำได้หมดเลยสามารถที่ทำให้ดูแล้วก็เลือกภาษาในการที่จะเป็นเอาพุทออกมาได้ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้วก็จะเอายาวหรือสั้นแค่ไหนฟังก์ชันตรงนี้เหมาะกับใครครับเหมาะกับการที่ว่าเราเป็นคนไม่ชอบอ่านเท่าไหร่แต่ว่าเราชอบการที่ว่ามีคนมาพูดให้ฟังแบบเป็นพอดแคสต์นั่นเองซึ่งตรงนี้ก็สามารถที่จะดูเนื้อหาตอนท้ายสุดได้ว่าพอเขาทำเป็นเสียงมาแล้วก็จะกลายเป็นหน้าจอประมาณนี้นะครับซึ่งค่อยไปลองกดกันเองแล้วกันแล้วก็ลองดูว่าออกมาเป็นอย่างไรนะครับอื่นๆมีอะไรบ้างในเรื่องของฟังก์ชันตรงนี้ที่ Studio Slide Deck เคยแนะนำไปแล้ววิดีโอวิวก็คือการทำเป็นวิดีโอเลยนะครับก็คือว่าเอาเนื้อหาที่มันดูยากๆตรงนี้นี่แหละจัดเป็นวิดีโอให้ดูนะครับซึ่งเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเดี๋ยวค่อยกดให้ดู Mind Map ตรงนี้มันดีอย่างไรดีกับนักเรียนครับผมเช่นถ้าเรากด Mind Map ตรงนี้เข้าไปมันก็จะมีการสร้างขึ้นมาเลยว่าแผนภาพต่างๆช่วยเชื่อมโยงในการทำความเข้าใจโยงไปต่างๆเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเห็นไหมครับนี่ไงโยงมาได้ต่อก็เป็น Mind Map ช่วยในการเรียนรู้นั่นเองผมเลยบอกว่า Notebook LM นี่เหมาะมากเลยสำหรับนักเรียนแล้วก็คนที่ว่าสนใจจะทำอะไรบางอย่างใหม่ๆแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองนี่คือ Mind Map นอกจาก Mind Map มีอะไรต่ออีก Mind Map แล้วก็เป็น Flash Card ก็คือมันเหมือนกับว่าเป็นตัวช่วยจำ Report อื่นๆหรือแม้กระทั่งเราอยากลองทำควิซดูก็คือเราลองให้ตัว AI นี่แหละเอาเนื้อหาที่เราใส่เข้าไปทำมาเป็นควิซแล้วก็เราลองซ้อมตอบดูก็ได้เหมือนกันก็แสดงว่าถ้าเรากำลังจะเตรียมสอบเตรียมขึ้นทะเบียนอะไรบางอย่างเราก็ลองซ้อมมือกับมันดูได้นะครับแล้วก็อื่นๆอินโฟกราฟิกก็สอนไปแล้ว Data Table คืออะไรมาดูกันนิดนึงดีกว่า Data Table ก็คือการที่ว่าเราให้ตัว AI เนี่ยไปดึงข้อมูลหรือว่าตัวแปรบางอย่างที่มันน่าสนใจสรุปรวมจากตัว resource เหล่านี้ออกมาเป็นตารางให้เราเลยว่าแต่ละอันมีอะไรเช่นจากในที่ผมให้ไปดูตรงนี้ครับคือว่าภาษาlanguage มีอะไรบ้างแล้วก็ประเมินในมุมมองไหนแล้วก็ทำเป็นตารางออกมาเห็นไหมครับว่าเราสามารถที่จะดึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็วโดยการใช้ฟังก์ชัน Data Table ตรงนี้นี่เองใน Studio Function
นี่ไงครับแล้วเขาบอกได้ว่าเอามาจาก resource ตัวไหนก็คือจากเบอร์1ก็ต้องดูย้อนไปว่าเบอร์1คือตัวไหนนี่แหละครับคือเป็นคลังสมองของคุณที่คุณจะใช้ในการฝึกซ้อมทำความเข้าใจทำอะไรได้หลายๆอย่างสำหรับในส่วนของ audio overview นะครับตรงนี้พอมันเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะกลายเป็นปุ่มรูปหน้าตาประมาณนี้เลยแล้วก็กด play ได้เลยซึ่งพอเรากด play ไปแล้วเนื้อหาก็จะมีการพูดคุยชวนคุยเข้าไปวันนี้เรามีสมมุติว่าเราชอบนะ ๆ เราชอบขึ้นมานะเราต้องการโหลดไปใช้เราทำตรงนี้ครับนี่ปุ่ม3จุดดาวน์โหลดเราโหลดมาได้เรียบร้อยเลยเป็น MP3 สำหรับการดาวน์โหลดเรียบร้อยเป็นไฟล์ออกมาแล้วเราก็พร้อมที่จะเอาไปใส่ใน USB เสียบไปที่รถของเราเวลาเราจะเดินทางไปทำงานอะไรพวกนี้หรือว่าฟังจากiPhone อะไรพวกนี้ได้เลยก็เหมาะสำหรับคนที่ว่าเวลาไม่ค่อยพอแต่ว่าต้องการที่จะฟังสรุปอย่างรวดเร็วแล้วก็ขี้เกียจอ่านตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ดีที่ขอแนะนำสำหรับโน้ตบุ๊ก LM เห็นหรือยังครับว่าโน้ตบุ๊ก LM ช่วยคุณได้เยอะฟังก์ชันมันมีเยอะประเด็นมีอย่างเดียวครับมันก็อาจจะติดนิดนึงว่าคนที่ใช้แบบสายฟรีนะหลายๆฟังก์ชันมันอาจจะเจนไปแล้วมันเฟลนะครับแล้วก็อาจจะมีข้อจำกัดว่าเจนได้วันละไม่กี่อันเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ใช้เป็นตัว plus หรือว่า pro คุณก็สามารถที่จะทำพวกนี้ได้มากขึ้นนั่นเองก็ลองตัดสินใจดูครับว่าจะเป็นสายฟรีต่อไปหรือว่าจะลองจ่ายเงินดูก็ลองดูครับแล้วเดี๋ยวมาดูอันถัดไปครับว่าฟังก์ชันถัดไปของ AI มีอะไรอีกบ้าง